สวัสดีครับวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะมีพิธีมอบถ้วยแชมเปี้ยนประจำฤดูกาล 17-18 ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และจะเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันรวมทั้งแฟนบอลทั่วโลกที่เป็นแฟนของเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะจะได้ไปร่วมเป็นสักขีพยานในการรับถ้วยอันทรงเกียรติเป็นถ้วยที่ได้มาด้วยความยากลำบากผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนและหิมะกว่าจะแข่งขันกันครบ38นัดต้องใช้ระยะเวลาถึงประมาณ10เดือนด้วยกันซึ่งเป็นลีกที่มีคนดูแล้วก็คนนิยมชมชอบมากที่สุดในโลกหลังจากรับถ้วยแชมเปี้ยนประจำฤดูกาลนี้แล้วในวันที่14หรือในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นการแห่ถ้วยแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 17-18 เนี่ยไปรอบเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ชาวเมืองและแฟนบอลทั่วโลกต่างได้มีโอกาสร่วมชื่นชมผลงานอันทรงพลังอันทรงเกียรติและเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรเรือใบสีฟ้าอีกคำรบหนึ่งและก็ก่อนที่จะถึงพิธีรับมอบถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินี้เรือใบสีฟ้าต้องเปิดอู่เรือต้อนรับการมาเยือนของเจ้าตูบน้อยฮัตเตอร์ฟิลด์ซึ่งในวันนี้เจ้าตูบน้อยฮัตเตอร์ฟิลด์มาเพื่อที่จะร่วมแสดงความยินดีและจะขอแบ่งแต้มจากทีมเรือใบเพชรฆาตเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยเยียวยาไม่ให้เขาตกชั้นในฤดูกาลนี้อันนี้ก็ต้องถามกำลังพลของเรือใบเพชรฆาตว่าจะให้ได้หรือไม่เพราะขณะนี้เรือใบเพชรฆาตกำลังเก็บตัวเลขเช่นกันเพื่อที่จะทำลายสถิติของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้เหนือกว่าสถิติที่เคยทำไว้ทุกด้านไม่ว่าความเร็วจำนวนคะแนนจำนวนประตูที่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าตูบน้อยมาอาจจะผิดหวังกลับไปก็ได้ครับและในขณะเดียวกันใต้กองเรือสมองเพชรก็ได้เตรียมการจับกำลังพลไว้รอรับการมาเยือนของเจ้าตูบน้อยฮัตเตอร์ฟิลด์ไว้เรียบร้อยแล้วดังนี้ท้ายเรือให้แอนเดอร์สันเปลอะทั้งตัวโอตาสิงโตหินสโตนหินเจรไนวอลเกอร์เสือภูเขาเดลจอมแท็กติกส่วนกลางลำเรือมีดังนี้ไข่มุกขาวเฟอร์นันดินโญสุภาพบุรุษเท้าไฟเดอบรอยและพ่อมดเมอรินส่วนหัวเรือมีเจสุสหนุ่มคิ้วตกผีเสื้อบินซาเน่และเจ้าหนูเรและเมื่อเวลา 19:25 นาทีเจ้าตูบน้อยฮัตเตอร์ฟิลด์ก็ได้เดินทางมาถึงอู่เรือเอติฮัดท่านเปาหน้าขาวเมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะประจันหน้ากันแล้วก็ได้ส่งสัญญาณเป่านกหวีดในทันทีซึ่งในช่วงแรกนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ผัดกันลุกผัดกันรับโดยเฉพาะเจ้าพ่อมดเมลินดาวิดซิลบาก็ได้มีโอกาสยิงเป็นคนแรกแต่ก็ติดเซฟจากกองหลังของเจ้าตูบน้อยแล้วต่อมาเจ้าตูบน้อยหรือทีมเยือนก็ได้มีโอกาสบ้างยิงเข้ามาในเขตโทษปรากฏว่าทางแอนเดอร์สันเปลอะทั้งตัวก็สามารถรับไว้ได้และเจ้าตูบน้อยก็พยายามเต็มที่ที่จะบุกเพื่อที่จะเอาคะแนนหรือแบ่งแต้มไปจากอู่เรือนี้ให้ได้เพื่อความอยู่รอดการหนีตกชั้นของทีมของเขาซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ผัดกันรุกผัดกันรับแต่ว่าวันนี้กำลังพลของเรือใบเพชรฆาตดูท่าทางแต่ละคนค่อนข้างจะอ่อนล้าการส่งบอลจึงขาดความแม่นยำและการจบสกอร์นั้นก็ไม่เฉียบคมพอจนผ่านไปครึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 และครึ่งหลังผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่นาทีใต้กองเรือสมองเพชรก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอาเมนดี้หรือฉลามขาวลงไปแทนฟาเบนเดลจอมแท็กติกแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ยังใส่กันอย่างเมามันทั้งบุกทั้งรับผัดกันรุกผัดกันรับตลอดเวลาก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆที่อยู่รอบอู่เรือได้เฮกัน
ในขณะเดียวกันนั้นใต้กองเรือก็ได้เพิ่มกำลังพลฝ่ายบุกเข้าไปอีกโดยเอาเบรนาร์โดซินวาน้องพ่อมดบูรินลงมาแทนสโตนหินเจรไนยแล้วก็ในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นก็ได้มีการเอาเจ้าไก่งวงกุนโดกันแทนสุภาพบุรุษเท้าไฟเควินเดอบรอยซึ่งวันนี้ก็มีอาการอ่อนล้าทำผลงานไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนกับทุกๆนัดที่ผ่านมาและสุดท้ายทั้งสองฝ่ายต่างก็ทำประตูกันไม่ได้จนถึงนาทีที่90ท่านเปาหน้าขาวก็ได้ยุติการต่อสู้ส่งสัญญาณด้วยการเป่านกหวีดให้หยุดการต่อสู้ในทันทีปรากฏว่าสกอร์ออกมา0-0และในวินาทีนั้นเองเสียงชายโยโห่ร้องก็ดังกึกก้องขึ้นเหนือเมืองแมนเชสเตอร์เหนืออู่เรือเอติฮัดเต็มไปด้วยสีฟ้าธงทิวปลิวสวายไปทั่วทั้งเมืองฝูงชนในอู่เรือรวมทั้งแฟนๆทั่วโลกที่รักและเอาใจช่วยและเอาใจเชียร์ทีมเรือใบเพชรฆาตลำนี้ต่างก็โห่ร้องด้วยความดีใจบัดนี้วินาทีนี้เรือใบเพชรฆาตได้บรรลุวัตถุประสงค์ครบเป้าหมายแล้วทุกประการอีกสักครู่ก็จะมีการรับถ้วยแชมเปี้ยนถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษเรือใบสีฟ้าเพชรฆาตลำนี้ก็จะโลดแล่นสร้างความน่าเกรงขามให้กับคู่ต่อสู้คู่ต่อกรในฤดูกาลหน้าและอีกหลายฤดูกาลอีกหลายฤดูกาลต่อไปขอขอบคุณท่านที่ติดตามและที่ได้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมขอขอบพระคุณครับพบกันใหม่ในเร็วๆนี้สวัสดีครับ